งองูกับคอควายการเปลี่ยนแปลงจังหวัดให้ตราเป็นพระราชกิจการแต่แน่นอนถ้าบูรณาการเนี่ยต้องออกเป็นพระราชบัญญัติกันถ้าการเปลี่ยนแปลงการยุบการเปลี่ยนแปลงจังหวัดพวกนี้มันต้องเป็นพระราชบัญญัติหมดเลยแต่ไอตัวนี้ก็เหมือนกันแปลว่าข้อนี้มันผิด2ข้ออย่างนี้นะครับมันเนี่ยไม่ถูกต้องทั้งคู่เลยข้อคอควายต้องเป็นพรบข้ององูต้องเป็นพรทนะครับเอาท่านทำเครื่องหมายไว้นะอันนี้มาไงรู้นะครับทำเครื่องหมายตัวนี้ไว้ข้อ25นะครับเดี๋ยวจะไปเปิดดูข้อเท็จจริงประกอบความหมายเนี่ยคือ2อันนี้เลยนะครับผิดทั้งคู่เนี่ยตัวเนี้ยต่อไปท่านไปดูในข้อ26ครับใครทำหน้าที่ที่ปรึกษาของผู้ว่าในระดับจังหวัดนี้เป็นราชการส่วนภูมิภาคแล้วราชการส่วนภูมิภาคใช่ไหมส่วนภูมิภาคเนี่ยก็คือจังหวัดกับอำเภอในจังหวัดเนี่ยให้ท่านทำความเข้าใจว่าจะมีคณะกรรมการอยู่2บอร์ดที่1คือคณะกรมการจังหวัดบอร์ดที่2เนี่ยคือกทจจังหวัดกจุดทจุดจจังหวัดในจังหวัดจะมีกรรมการอยู่2บอร์ดเวลาข้อสอบมาถามในระดับจังหวัดนะคือนี้และการส่วนภูมิภาคส่วนในอำเภอเนี่ยจะมีกรรมการอยู่บอร์ดเดียวคือคณะกรรมการผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคกกจุดผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคดีละเมิดเราก็นึกถึงเลยถ้าจังหวัดเนี่ยมีกรรมการอยู่ตรงนี้นะประเด็นโจทย์ข้อสอบนี่คือราชการส่วนภูมิภาคเราก็รู้เลยลองไปไล่ในตัวคณะกรรมการไม่ใช่กรรมการนะคณะกรมการจังหวัดเนี่ยมีหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่ผู้ว่าในการบริหารราชการแผ่นดินในจังหวัดตอบข้อนี้ข้อกอไก่อันนี้คือบอร์ดนี้แหละนะครับมีผู้ว่าเป็นประธานหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการมีรองผู้ว่าตามที่ผู้ว่ามอบหมายเป็นรองประธานมีหน้าที่กรมการจังหวัดเนี่ยให้คำปรึกษาผู้ว่าในการบริหารและการแผ่นดินในจังหวัดนั้นเนี่ยนอกนั้นก็จะเป็นหัวหน้าส่วนและการต่างๆนะครับส่วนคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหรือกทจเนี่ยนะเขาจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบเขาเรียกว่าตรวจสอบการทุจริตประพฤติมิชอบของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดเลยเนี่ยคือกทจจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดถ้าเขาสอบถามประธานก็ประธานก็คือผู้ตรวจราชการแผ่นดินในจังหวัดคือผู้ตรวจราชการแผ่นดินประจำจังหวัดเนี่ยคือกทจจังหวัดนี่คือประธานนะเพราะฉะนั้นถ้าก็สอบถามเนี่ยใครคือที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัดท่านตอบคณะกรมการจังหวัดคณะกรมการจังหวัดมีใครเป็นประธานก็ตอบผู้ว่านะครับส่วนกทจทำหน้าที่อะไรคือตรวจสอบการทุจริตการปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติตามกฎหมายของข้าราชการของส่วนราชการที่อยู่ในจังหวัดคือคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเรียกว่ากทจนะครับที่ปรึกษาผู้ว่าแต่งตั้งนี่ไม่ใช่นะครับถ้าพอท่านเข้าใจคณะกรรมการจังหวัดยังไม่มีตอบข้อกอไก่ปุ๊บเลยนี่คือในระดับจังหวัดจะมีกรรมการอยู่2บอร์ดเนี่ยรู้เท่านี้ก็พอและการส่วนภูมิภาคเนี่ยนอกนั้นก็จะเป็นอำเภอก็คณะกรรมการผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเดี๋ยวว่าไปข้างหน้าน่าจะมีข้อสอบในระดับอำเภอท่านไปดูในระดับอำเภอครับไปดูการแบ่งส่วนราชการในอำเภอเป็นไปตามข้อใด
จังหวัดกับอำเภอจะถูกแบ่งส่วนราชการเหมือนกันนะหลักการเดียวกันเลยเป็นราชการส่วนภูมิภาคก็มี1เนี่ยการแบ่งส่วนราชการแบ่งแค่2อันเหมือนกับจังหวัดเลยนะถ้าเข้าใจอำเภอก็รู้จังหวัดก็รู้อำเภอสำนักงานอำเภอสำนักงานปลัดอำเภอข้อนี้สำนักงานอำเภอเนี่ยพอได้สำนักงานปลัดเนี่ยไม่จริงสำนักงานอำเภอและส่วนราชการต่างๆซึ่งกระทรวงทบวงกรมจัดตั้งขึ้นนี่ท่านอันที่1เลยอันที่2ส่วนราชการต่างๆที่กระทรวงทบวงกรมจัดตั้งขึ้นเนี่ยมีอยู่2ถ้าเป็นจังหวัดก็จะแบ่งส่วนราชการเป็น1สำนักงานจังหวัด2ส่วนราชการต่างๆที่กระทรวงทบวงกรมจัดตั้งขึ้นเช่นเราไปสารกลางจังหวัดมันจะเห็นเป็นอะไรเป็นเกษตรจังหวัดเป็นพัฒนากรจังหวัดหรือพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งอะไรต่างๆที่อยู่ในสารกลางที่อยู่ในอำเภอก็เหมือนกันเลยนะครับก็เลยแบ่งส่วนราชการ2อย่างเหมือนกันก็คือ1สำนักงานอำเภอถ้าจังหวัดก็เป็นสำนักงานจังหวัด2ส่วนราชการต่างๆที่กระทรวงทบวงกรมจัดตั้งขึ้นเอาตรงนี้ไปต่อส่วนสำนักงานอำเภอไม่มีสำนักงานเลขาไม่มีส่วนราชการไม่มีตอบข้อขอไข่ปุ๊บเลยเท่านี้เองนะครับก็กำหนดดีๆเดี๋ยวถ้าไปฟังซ้ำอีกรอบเดียวพอ2-3 รอบคงไม่ได้หรอกปกติก็ไม่ได้สักรอบไปแล้วนะครับแต่ว่าพออีกรอบเดียวนะกลับไปฟังไปดูเนี่ยซ้ำๆแล้วก็เก็ตเลยไม่ลืม20 วันนะครับการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นใดที่แตกต่างจากพวกถ้าราชการส่วนท้องถิ่นเราก็นึกถึงอะไรในกฎหมายฉบับนี้จำแนกไว้4 กลุ่มที่1เนี่ยคืออบจ.คือตัวนี้2เนี่ยคือเทศบาลคือตรงนี้3เนี่ยคือเมืองพัทยาและอบต.ไอเมืองพัทยาและอบต.เนี่ยอยู่ในข้อที่4ใช่ไหมราชการท้องถิ่นอื่นที่เรียกชื่ออย่างอื่นเนี่ยท้องถิ่นอื่นนะครับแต่เขาถามว่าแตกต่างไปจากพวกใช่ไหมอบต.ถ้าไปดูที่มันแตกต่างเนี่ยในกรอบของตัวนี้ท่านก็คือเทศบาลก็ดีอบจ.ก็ดีอบต.ก็ดีถ้าเมืองพัทยาเนี่ยจะเป็นซิตี้เมเนเจอร์เป็นซิตี้เลยเมเนเจอร์เลยนะเป็นผู้จัดการนครเป็นรูปแบบท้องถิ่นที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวมีการเจริญเติบโตเอาไปเทียบกับกลุ่มของเทศบาลก็คือเทศบาลนครเทศบาลนครจะมีสมาชิกเนี่ย24 คนสมาชิกสภาก็แปลว่าเมืองพัทยาก็มี24 คนเหมือนกันก็เทียบเท่ากันเราก็ไม่ต้องจำเลยทำความเข้าใจทีเดียวก็ไปปุ๊บเลยนะครับนี่คือแตกต่างจากพวกคือหลักการตัวนี้เป็นซิตี้ผู้จัดการนครก็คือตัวนี้ตอบข้อขอความนะครับต่อไปท่านไปดูคณะการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินข้อใดแตกต่างจากพวกเป็นเมื่อกี้เนี่ยข้อสอบข้อหนึ่งตกไปครับคืออำเภอดูแป๊บหนึ่งครับอำเภอเนี่ยผมบอกว่าจะมีคณะกรรมการอยู่บอร์ดหนึ่งคือคณะกรรมการผู้ไกล่เกลี่ยคกผู้ไกล่เกลี่ยออกให้ท่านไหนกันนะข้อพิพาทคณะกรรมการผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในระดับอำเภอเนี่ยจะไกล่เกลี่ยในเรื่องคดีแพ่งทางมรดกคือท่านนี้จะทำหน้าที่โดยประธานผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยจะเป็นนายอำเภอก็ได้กฎหมายไม่บอกไว้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอหรือพนักงานอัยการจังหวัดการเนี่ยคือประธานได้ทั้ง3เลยกฎหมายไม่ฟิกไว้คนใดคนหนึ่งได้หมดเลยเป็นนายอำเภอเป็นปลัดอำเภอหรือพนักงานอัยการจังหวัดนะครับคดีแพ่งมรดกเนี่ยในเรื่องตรงนี้อันที่2เนี่ยในเรื่องคดีอาญาคือคดีละเมิดอาญาเนี่ยจะมีอยู่2อย่างนะอาญาแผ่นดินกับอาญาละเมิดอาญาแผ่นดินเนี่ยก็ติดคุกอย่างเดียวแต่คดีอาญาละเมิดเนี่ยสามารถที่จะยอมความกันได้ปกติถ้าอาญาเนี่ยมันยอมความกันไม่ได้กันแต่ว่าถ้าเป็นอาญาเกี่ยวกับละเมิดเนี่ย
นะครับเช่นเราเลี้ยงหมาไว้หมาเราไปกัดลูกเขาอย่างเงี้ยอันนี้คือละเมิดเราปลูกต้นมะละกอไว้ต้นมะละกอเราล้มไปทับบ้านเขาอย่างเงี้ยเป็นคดีละเมิดเป็นอาญาหมดเลยคือบุคคลที่3ไปกระทำผิดแต่ว่าผู้ไปทำผิดเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเป็นละเมิดเพราะฉะนั้นเนี่ยในคดีละเมิดเนี่ยก็โทษอาญาเนี่ยก็จะเป็นโทษในกลุ่มนี้นะครับเป็นคดีละเมิดยอมความส่วนถ้าคดีแพ่งและมรดกประเด็นข้อสอบตรงที่ว่าเนี่ยวงเงินไม่เกิน 200,000 บาทครับไม่เกิน 200,000 บาทศาลไคฟงเปาวุ้นจิ้นเนี่ยอยู่ที่เนี้ยที่เป็นนายอำเภอเนี่ยเปาวุ้นจิ้นก็เป็นผู้พิพากษาในระดับอำเภอคือคณะผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยเปาวุ้นจิ้นอยู่เนี้ยแต่ว่าวงเงินไม่เกิน 200,000 บาทนะถ้าคดีถ้าที่ดินแปลงเนี้ยมันเป็น1 ล้าน 2 ล้านก็ไปสู่ศาลแพ่งปกติแต่ว่าถ้าวงเงินตัวเนี้ยไปคุยกันที่อำเภอโดยนายอำเภอจะมีคณะกรรมการผู้ไกล่เกลี่ยโดยนายอำเภอจะเป็นประธานก็ได้ปลัดอำเภอเป็นประธานก็ได้หรือแม้กระทั่งอัยการจังหวัดเป็นประธานก็ได้เนี่ยไกล่เกลี่ยถ้าคดีแพ่งในเรื่องคดีแพ่งนะมรดกด้วยแล้วก็วงเงินต้องไม่เกิน 200,000 ด้วยไปไกล่เกลี่ยที่ตรงเนี้ยก็พอไกล่เกลี่ยจบทำความตกลงยินยอมกันก็เสมือน1อนุญาโตตุลาการคือตัดสินเรียบร้อยเหมือนผู้พิพากษาจบนะครับก็จบที่ตรงนี้เลยแต่ถ้าไม่ยอมความกันก็ให้ไปยื่นฟ้องศาลกันเองก็ขั้นตอนไกล่เกลี่ยก็จบไปนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นคดีละเมิดถ้าเป็นคดีอาญาก็ได้นะครับอาญาจะมีโทษอยู่5 สถานโดยเป็นคดีปรับสถานปรับเท่านั้นนะแต่ถ้าโทษอาญา5 สถานใช่ไหมประหารชีวิตจำคุกแล้วก็กักขังแล้วก็ปรับแล้วก็ริบทรัพย์เป็นโทษอาญาหมดเลย5 สถานหารจำกัดปรับริบถ้าสูงง่ายๆหารจำกัดปรับริบใครไม่รู้โทษอาญาก็มีอยู่เท่านี้หารจำกัดปรับริบประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์แล้วเป็นโทษปรับนะอาญาคือระดับนี้จะอยู่ที่คณะผู้ไกล่เกลี่ยได้ถ้าเกินนี้ก็ไม่ต้องมาก็หมดอำนาจหน้าที่ก็คือตัวนี้อาญาในชั้นนี้นะครับก็พอเข้าใจแล้วก็ไม่ยากในระดับอำเภอจะมีกรรมการผู้ไกล่เกลี่ยนะครับที่ตรงนี้ก็เราก็ดูปุ๊บเจอข้อสอบเดี๋ยวมันจะนึกถึงหน้าผมแวบการสนุกเลยนะครับต่อไปท่านไปดูการจัดระเบียบบริหารราชการในท้องถิ่นที่แตกต่างผ่านแล้วนะครับข้อ 29คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกปร.ประเด็นข้อสอบกปร.เนี่ยถ้าข้อสอบถามว่ามีจำนวนกี่คนเนี่ยก็ตอบ14 คนอันนี้เป็นข้อเท็จจริงแต่ประเด็นตรงที่ว่าใครคือประธานคือข้อ30เนี่ยท่านให้ตอบตรงนี้ในกฎหมายใน24 คนเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือ1 คนหรือรองนายกที่นายกมอบหมายคนใดคนหนึ่งได้แหละนี่คือประธานกปร.นะครับตามข้อนี้ประธานกปร.คนใดคนหนึ่งต้องเอาตรงนี้ไปตอบอย่าไปตอบกอไก่เพียวนะครับอย่างนี้ไม่ใช่นะครับต้องตอบคู่ปุ๊บเลยนี่คือประธานกปร.ใครคือกรรมการและเลขานุการกปร.ก็เลขาธิการกปร.เลขาธิการกปร.กปร.คือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการขึ้นตรงต่อหรืออยู่ภายใต้บังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีอยู่ในสังกัดสำนักนายกนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับพัฒนาระบบราชการทั้งหมดเลยคือกปร.จะมีคณะกรรมการบอร์ดเนี่ยอยู่14 คนมีนายกหรือรองนายกที่นายกมอบหมายเป็นประธานมีเท่านี้แหละกปร.ก็เป็นราชการส่วนกลางคือมันเป็นกรมนะครับก็มีเท่านี้เอาไว้ก็ไม่มีอะไรสบาย